แล้วที่เหลือเป็น มี แท็ แม่ ก ขันข่าวอ่ะ ไอ้สารวัตรเกียรติอย่างเดียว มีขอไอ้เกียรติอย่างเดียว นั่นแหละ มันบอกว่าพูดถึงนั้นเนี่ยคือเอาออกเป็นอันนี้มาก่อน แต่ว่าไอเนี่ยผมเอามาอีกทีหนึ่งคือว่าอะไรที่มันพูดอย่างนู้นเรามาเปรียบเทียบตรงนี้ถามว่าจริงเปล่ามันก็จริงตำรวจก็ทำอยู่เหมือนเดิม ใช่ แต่ตำรวจทำไมที่ว่าประชาชนกลัวที่สุดคืออะไรกลัวตำรวจจะไปรีดไถเอาตอนที่ว่ามันหลุด จากคำพูดของนี้เขาร่วมรวยจริงกี่เดือน แต่ว่ากี่เดือนเขาไม่ห่วง ยกเลิกคดีไอ้กฎหมายนี้ไป มันทุกคนมันก็ยังทำ มัน แต่ ไม่ใช่หรอกไอ้ตำรวจอะ มานานแล้ว มันก็รีดไถอยู่เหมือนเดิม มันไม่เข้มงวด กฎหมายตัวนี้ออกมานานแล้ว คือมันออกมาใช้แต่มันออก แต่ แค่ไม่ให้นั่งกระบะ งวด 422แล้ว มันไม่เข้มงวด มันออกมาไม่ให้นั่งกระบะแต่ในแคปเนี่ยมันยังไม่เกี่ยวไงอันนี้คือว่ามันมาตีรวมในแคป ไอ้นี่มันมาตีรวมในแคป อืม แล้วก็ตีรวมไอ้คนนั่งข้างหลัง ที่ไม่ได้นั่งกระบะนี่คือว่าไม่ได้ให้ แต่เมื่อคืนเนี่ย นั่งกระบะได้ แต่เมื่อคืนเนี่ย แต่ ที่ ต้องมีคอก ต้องมีคือภูมิ ไอ้นั่นมันขึ้น ภูกันอะ ไม่ใช่ไอ้นั่นมันเฉพาะขึ้นทางด่วน อ่า ไม่ใช่คือ ไอ้ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ทางด่วน แล้ แล้ว วครับ ไม่ทางด่วนแล้ว ตอนเนี้ยมันเป็นอะไรรู้ไหม แค่เรา คือ วิ่งอยู่ในไร่ ว่า เนี่ยรับคนงานมึงก็ไม่ได้นะ ต้องไปท เออ ทุกวันนี้ไม่ได้แล้วนะ ถ้าต้องรับคนงานนี่ไม่ต้องจ้างรถเก่งไปรับคนงานเลย เหมารถตู้สิเหมารถบัสสิ ำรถบัสเนี่ย บัสมีกี่ รถบั ที่ สแด นั่ง งเนี่ยขี่เขาไล่เลยเนี่ย รถตู้มีกี่ที่นั่ง เรียกขับพาคนงานขึ้น ไอ้เหี้ยไหมเดี๋ยว เดี๋ยวไปโบกไอ้รถบัส ฮะ รถบัสแดงมีเบลไหม เบลไม่รู้มันมีราคาคุม เออ แต่ว่าคนที่เขาพูดจริงๆน่ะอะไรชนมันก็ตาย ก็จริ คุ ง ณ จริ ค ง ล้องเบลมันก็ตาย ถ้างั้น แล้วมันพูดมาปีที่แล้วส เอา ง งี้ กรานต์น่ะไอ้ที่ว่ารถรถตู้แหกโค้ง ถ้าให้กูพู มัน ด ไม่ได้ เรื่อ แห ง ก ก โค้ ฎ ง หมาย มัน อะไร ตรงมันขี่ทาง เล่น ต อะไร รง เนี่ย แล้วมันเกิดผิดพลาดอะไรน่ะหรือหลับในอ่ะมันไปชนไอ้คนที่เขาเล่นสงกรานต์ไปแล้วมันมาเอามาพูด และไอ้คนส่วนใหญ่ที่เขาเห็นข่าวปีแล้วเขามาพูดว่าไอ้นั้นรถตู้มันผิดรถตู้ที่ว่านั้นคล้องเบลจริงๆน่ะคล้องแค่หน้าประตูไอ้คนที่นั่งข้างในไม่ได้คล้องประตู ตอนเนี้ยมันลดเก้าอี้ไอ้รถตู้แล้วคือเหลือ13เก้าอี้ ให้ผมพูดเรื่องกฎหมาย 15 ไหมล่ะให้พูดเรื่องจริง ของเบลเฮียเลยกูนั่งรถตู้มาเนี่ย ไอ้พวกที่ ตั้งแต่ รัดเข็มขัดอะตายห้าหมดไอ้พวกนั่งกระบะล่างนะรอยไม่มีตายเลย เต็มที่ก็ทะลอก บาด แข เจ็ น บ หัก บาด ขา เจ็บ หัก ไม่ใช่ ไอ้จัดไอ้พวกที่คือเจ้าหน้าที่เนี่ย มันกลัวอย่างเดียวตามหาไม่เจอ ตอนแรกนะพูดจริงๆนะตอนนั้น ไม่รู้ว่ามึงมากี่คนไอ้บางทีมันก็เจ็บไม่เจ็บใช่ป่ะความตื่นเต้นหรือว่าความที่เจ็บอ่ะมันไปแหละ ทำตะบ้วน แต่ไอ้พวกที่รัดเข็มขัดถามบอกว่าตำรวจมา1 ศพ 2 ศพ 3 ศพ 4 ศพ กูไปไหนไม่ 5 ศพ ได้ มันนับ กู หม ต้องอยู่กับรถ ด ไม่ใช่ มันล็อกหมดนี่ คือถ้าว่าเอา มัน ทนาย มันเข้มงวดจริงไอ้เรื่องเข็มขัดนะ มันมีอยู่ ผมนั่ง น ผมนั่งรถตู้อะเชื่อไหมผมไปทำงานอยู่ที่ ที่ว่าที่ ไอ้ ว่าทนาย อันนี้ ชลบุรีอ่ะ อันนี้กู ผม ไป ไป ทำงานกูไปเก็บศพเลย ผมไปทีไรนะ ผมไปทีไร อ่ะเดี๋ยวผมกลับไป ค่า นะ ค่าเข็มขัดด้วยนะครับ ฝากด้วยนะ อ่ะ ยังไงเขาว่ากัน ค่าเข็มขัดพี่ วันนี้ผมไม่ได้มานะ เข็มขัดพี่อยู่ไหน ไม่ อ๋อผมพูดด้วยความระมัดระวัง โดนจับ 50,000นะปรับ50,000เลยนะ อย่า